ครับวันนี้อันนี้อยู่โรงงานครับ6 โมงประมาณ6 โมงครึ่งครับพายุฝนครับเพื่อนๆอันนี้กำลังจะสแกนม่านตากลับบ้านครับกลับไม่ได้เลยครับนี่ครับโอ้ยมีลูกเห็บตกด้วยครับเพื่อนๆครับที่ฝนก็ไปรีอยู่นะครับฝนก็รีอยู่ผมจะย่านฝนครับนี่ครับบรรดาเพื่อนร่วมงานครับที่ผมก็รีอยู่ศาลาอยู่ครับนี่ครับผมก็อยู่ศาลาก็มีครับโอ้โหกลับบ้านยังไงครับเนี่ยอาจจะไม่มีลมครับแต่ว่าพายุฝนครับตกหนักมากเลยครับแล้วผมก็บรรยากาศพายุฝนตกก่อนจะกลับบ้านมาให้รับชมครับแล้วเชิญที่ไหนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ